สวัสดีครับพบกับช่องอาเฮามาลาวาสำหรับ EP นี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวชมม่อนหมอกตะวันอยู่ที่ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตากไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
มาถึงท้ายคลิปของ EP นี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับ